ค้กกล้วยหอมสูตรนุ่มฉ่ำไม่ใส่เครื่องตีสวัสดีค่ะคลิปนี้แจ็คมาชวนทำเค้กกล้วยหอมค่ะสูตรเค้กง่ายๆไม่มีเครื่องผสมอาหารก็สามารถทำได้เป็นสูตรเค้กโฮมเมดสามารถทำกินทำขายได้เลยไปลงมือทำกันเลยค่ะเค้กกล้วยหอมวันนี้เราจะใส่เมล็ดฟักทองและอัลมอนด์สติ๊กด้วยดังนั้นแจ็คจะนำทั้งสองสิ่งนี้ไปอบก่อนแล้วก็จะนำเนยเข้าไปละลายพร้อมกับการอบเลยใช้ไฟอยู่ที่150องศาอบไม่นานประมาณ10นาทีก็สุกแล้วค่ะจากนั้นให้นำเม็ดฟักทองและอัลมอนด์สติ๊กออกมาพักไว้ให้เย็นต่อไปมาเตรียมบัตเตอร์มิลค์ค่ะใส่น้ำมะนาวลงไปในนมสดคนให้เข้ากันแล้วก็พักทิ้งไว้ประมาณ10นาทีต่อไปมาเตรียมกล้วยหอมค่ะใช้เป็นกล้วยหอมสุกงอมจัดการปอกเปลือกแล้วก็ดึงใยกล้วยออกมาจากใช้กล้วย3ลูกน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ220กรัมเสร็จแล้วบดกล้วยให้ละเอียดใช้เป็นที่บดกล้วยแบบนี้หรือจะใช้ช้อนส้อมก็ได้ตามที่สะดวกไม่จำเป็นต้องนำไปปั่นนะคะเวลาทานจะได้รู้สึกว่ามีเนื้อกล้วยด้วยบดกล้วยจนละเอียดแล้วพักไว้ก่อนค่ะมาเริ่มทำส่วนผสมกันต่อผสมน้ำตาลทรายแดงและน้ำตาลทรายขาวเข้าด้วยกันจากนั้นใส่ไข่ลงไปใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน2ฟองเติมกลิ่นวานิลลาลงไปประมาณ1ช้อนชาเสร็จแล้วใช้ตะกร้อมือคนน้ำตาลและไข่ให้เข้ากันแจ็คไม่ใส่เกลือเพราะว่าใส่เนยเค็มแล้วนะคะวันนี้เราจะผสมส่วนผสมด้วยตะกร้อมือไม่ใส่เครื่องตีไข่ดังนั้นคนเลือกตะกร้อมือที่มีความแข็งแรงสักหน่อยค่ะเมื่อคนจนเข้ากันดีแล้วเทบัตเตอร์มิลค์ลงไปแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันคนจนเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปใส่กล้วยที่เราบดไว้ลงไปได้ทั้งหมดแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันคนจนเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปใส่เนยละลายค่ะจากใส่เป็นเนยเค็มค่ะเป็นเนยที่ยังมีอุณหภูมิอุ่นไม่ร้อนจัดแล้วก็ไม่เย็นสนิทจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันต่อไปเราจะใส่แป้งค่ะจากใส่เป็นแป้งเค้กพัดโบกใส่ผงฟูและเบกกิ้งโซดาลงในแป้งจากนั้นร่อนแป้งลงไปในส่วนผสมจากใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนเพราะกลัวว่าจะคนไม่ไหวเพราะวันนี้เราใช้แค่ตะกร้อมือจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อคนจนเข้ากันดีแล้วใส่แป้งที่เหลือลงไปเลยค่ะเทแป้งที่เหลือผ่านกระช้อนร่อนแป้งจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งส่วนผสมที่ได้ก็จะประมาณนี้ไม่เหลวแล้วก็ไม่ข้นเกินไปเดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกันค่ะวันนี้แจ็คตักใส่ถ้วยฟอยล์เบอร์6002เป็นถ้วยฟอยล์ที่ทนความร้อนได้ดีสามารถนำเข้าอบได้นึ่งได้แต่ละถ้วยจะตักอยู่ที่3สกู๊ปน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ100กรัมสกู๊ปไอศกรีมที่ใช้เป็นขนาดประมาณ5เซนค่ะจะตักได้9ถ้วยถ้าเพื่อนๆจะใส่น้อยกว่านี้เฉลี่ยให้ได้10ถ้วยก็ตักอยู่ที่ประมาณ90กรัมใส่ถ้วยฟอยล์เสร็จแล้วนำมาเรียงใส่ถาดท็อปปิ้งด้านบนด้วยเนื้อกล้วยที่สไลด์บางๆและเมล็ดฟักทองและอัลมอนด์สติ๊กเนื้อกล้วยที่นำมาวางด้านบนจะต้องเป็นกล้วยที่ไม่สุกงอมมากและควรสไลด์ให้บางจะเพื่อป้องกันกล้วยยุบลงไปในเค้กท็อปปิ้งเมล็ดฟักทองและอัลมอนด์สติ๊กได้มากน้อยตามชอบหรือจะเพิ่มอย่างอื่นก็ตามใจชอบเลยค่ะอาจจะใส่เป็นแครนเบอรี่ลูกเกดอัลมอนด์สไลด์ก็สามารถใส่ได้ค่ะเมื่อพร้อมแล้วเราก็นำเข้าอบกันได้เลยแจ็คอบที่อุณหภูมิ170องศาใส่ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ25นาทีที่สำคัญอย่าลืมวอร์มเตาก่อนนำเข้าอบด้วยครบเวลาแล้วก็นำเค้กออกจากเตาพักไว้ให้เย็นค่ะหากไม่มั่นใจสามารถเช็คสุกด้วยการใช้ไม้สะอาดจิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะติดออกมาก็คือสุกแล้วพักไว้ให้เย็นก็สามารถทานได้เลยค่ะเค้กกล้วยหอมโฮมเมดสูตรนี้ทำง่ายมากๆเนื้อเค้กนุ่มฉ่ำหอมรสชาติไม่หวานแสบคออบใส่ถ้วยฟอยล์สะดวกมากๆถ้าใครทำขายก็แค่ปิดฝาติดสติกเกอร์แล้วก็วางขายได้เลยเวลาทานก็สะดวกใช้ช้อนตักง่ายๆแบบนี้เลยค่ะเป็นสูตรเค้กง่ายๆสูตรหนึ่งที่ห้ามพลาดเด็ดขาด
ตัวกล่องเขาจะมีฝามาให้สามารถปิดได้สนิทติดสติกเกอร์เข้าไปก็สามารถเป็นของขวัญของฝากได้เลยปีใหม่นี้ใครยังไม่มีแพลนก็สามารถทำเค้กกล้วยหอมไปแจกเพื่อนๆญาติๆได้เลยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ